สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ครัวมาดามจอยนะคะ Welcome to ครัวมาดามจอยขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอในครั้งนี้ค่ะขอให้สนุกกับการทำอาหารในครั้งนี้นะคะค่ะเราไปทำอาหารกันนะคะ Enjoy good cooking Good morning, everybody. Let's get a kickstart with some iced coffee today. If you guys didn't know that we have a 30-day series, you guys should totally check it out after this video. สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้ตอนเช้าเรามากินกาแฟเย็นปั่นกันสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าทางช่องครัวมาดามจอยนั้นได้เปิดซีรีส์ทำน้ำ30 วันอย่าลืมไปดูกันด้วยนะ Ingredients นมร้อน2 ออนน้ำแข็ง22 ออนนมข้นหวาน1 ออนไซรัป2 ออนเนสเล่กาแฟ1 ช้อนโต๊ะคอฟฟี่เมด2 ช้อนโต๊ะเราจะเริ่มจากการใส่นมข้นหวานไซรัปคอฟฟี่เมดกาแฟนมร้อนและนมข้นจืดลงไปปั่นรวมกัน We're gonna start off by adding condensed milk, syrup, coffee mate, coffee, hot milk, and evaporated milk and blend them all in together. หลังจากนั้นก็ใส่น้ำแข็ง then add ice